ทำไมอันนี้ อันนี้เป็นเพลงโยนเอมนะครับ ทำไมอันนี้เห็นแล้วล่ะอ๋อจุดต่ เซนนะโอ้ยชอบมากเลยอ่ะ ำเราจะรอฟังเพลงนี้ก่อนนะเราจะมูฟแล้ว โอ้ยคือเขาเข้าใจมากเลยนะเพราะเมืองเขาเป็นเมืองของคิมิโนะนาวะไปแล้วอ่ะงานบ้านของเยี่ยเลยล่ะ เฮ้ยมันตามจังหวะเพลงเลยอ่ะโอ้ยสวยมากเลยอ่ะเฮ้ยมันออกมาแล้วนี่ไม่มันก่อนนี้มันเป็นเสียง สวยมากนี่ออกมาแล้วนะออกมานอกเมฆแล้วนะดีมากเลยอ่ะชุดนี้มันชุดอยู่ข้างหน้าเลยก็ เต็มเพลงเลยเหรอวะดีจังเลยอ่ะ เนี่ยมันก็ซ่อนๆอยู่คือไอ้ชุดเมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าเอามาแสดงเลยเอ้าอ๋อข้างหน้ามันเป็นนี่ โอ้แล้วเห็นชัดด้วยนะอันเนี้ยออกมานอกเมฆที่สุดแล้วเท่าที่เห็นโอ้สวยมากโอ้โหสุดยอดอ่ะเออโอ้โหใหญ่มากแยกคลิปนั้นไว้